ายพันธุ์พืชที่ 9 จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะราคาตามที่เราตกลงกันตอนมาทำสัญญาและถ้าชอบจริงๆลดได้ไหมลดได้ครับผมก็ดูจากคลิปของพี่ซาร่าเนี่ยคือลดได้ให้เดี๋ยวลดให้พิเศษไปเลยครับตลาดสีเขียวณสวนสวรรค์สุพรรณบุรีค่ะอำเภออู่ทองสวนหินพุหางนาคเคยมากันหรือยังคะเขาพระครุฑผ่านแปลงที่ดินเลยนะคะทางเข้าไดมอนด์แลนด์เมาน์เทนวิวนะคะเข้าทางนี้เลยเริ่มต้นที่ 340,000 บาทเท่านั้นนะคะเริ่มต้นที่ 200 ตารางวา 340,000 บาทเท่านั้นค่ะซ้ายลัดยางขวาแปลงที่ดินนะคะแล้วก็ด้านหลังเป็นวิวภูเขาแบบที่เห็นนะคะแถมไปเลยนะคะและสำหรับที่แปลงนี้นะคะแถมรัศมีถนนจุกๆไปเลยต้นตาลด้านหลังก็แถมนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะซาร่านะคะก็อยู่ที่ตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะและโครงการนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ดินหลักแสนแต่ว่าวิวหลักล้านเลยนะคะวิวบ้านพักตากอากาศแบบนี้เลยนะคะโครงการนี้ก็คือโครงการ Diamond Land Mountain View นี่เองซึ่งโครงการนี้นะคะตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วซึ่งโครงการนี้นะคะก็เริ่มต้นที่200 ตารางวานะคะราคา 340,000 บาทเท่านั้นนะคะที่สำคัญเลยโครงการนี้เหลือไม่มากแล้วนะคะมีบริการจุกๆเลยมีการถมที่เล็กๆไว้ให้ปลูกบ้านนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับทำบ้านพักตากอากาศนะคะหรือว่าหาที่ดินยามเกษียณที่แปลงนี้เหมาะมากๆเลยค่ะเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้นะคะที่แปลงนี้ไม่เปลี่ยวนะคะติดลาดยางแล้วก็อยู่ในเขตชุมชนนะคะเห็นไหมคะฝั่งตรงกันข้ามด้านหลังมีบ้านคนนะคะที่แปลงนี้ก็อยู่ในเขตชุมชนนะคะมีเพื่อนบ้านแล้วนะคะมีน้ำมีไฟเข้ามาถึงหน้าแปลงที่ดินเลยค่ะไฟโซลาร์เซลล์ในโครงการก็มีนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะการันตีเลยว่ามีเพื่อนบ้านทุกมุมเลยนะคะไม่เปลี่ยวแน่นอนค่ะและที่สำคัญเลยนะคะที่ดินแปลงนี้ด้านขวามือของซาร่าเห็นไหมคะติดลาดยางเลยค่ะเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของโครงการนะคะสวัสดีค่ะพี่ตุ้ยเจอกันอีกแล้วเป็นไงคะโครงการนี้สวยมากๆสวยมากครับเป็นวิวภูเขาแล้วก็ด้านหน้าติดถนนลาดยางเลยครับถนนลาดยางที่เห็นนี่คือถนนลาดยางเส้นอะไรแถวเนี้ยตรงนี้มันจะเป็นทางหลวงชนบทบ้านชายคลองหนองโกนะครับบ้านชายคลองหนองโกใช่ครับเป็นทางแบบชนบทที่นี่ตั้งอยู่ตำบลพลับพลาชัยใช่ครับตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณใช่ครับถูกต้องนะคะครับผมข้อมูลที่เราได้แล้วก็ที่แปลงนี้มีทั้งหมดกี่ล็อกคะพี่ตุ้ยตอนนี้เราจัดไว้ทั้งหมด7ล็อกครับค่ะครับผมก็จะเริ่มต้นที่200 ตารางวาจะอยู่ด้านในเข้ามาหน่อยด้านในนะคะแต่ว่าถนนด้านในก็เป็นถนนสาธารณะรอบแปลงเลยครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นลาดยางเลยลาดยางจะเป็นแปลงละ1 ไร่ครับแปลงละ1 ไร่ล้อมรั้วลวดหนามไว้ให้แบบนี้เลยใช่ครับทุกแปลงครับล้อมรั้วลวดหนามหมดแล้วที่ถมดินตะมุตะมินี่คืออะไรคะพี่ตุ้ยก็คือสำหรับคนที่จับจองไปก็คือสามารถซื้อบ้านนกดาวมาตั้งได้เลยถ้าเกิดว่าอยากได้บ้านนกดาวก็ติดต่อพี่ตุ้ยได้เหมือนกันใช่ครับเคยมีประสบการณ์ใช่ไหมใช่ครับเพราะลูกค้ามาแล้วเขาบอกว่าอยากได้แบบเนินสูงๆเงี้ยแบบหาดินถมไม่ได้ใช่ครับเราก็เลยจัดไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยครับแถวนี้นี่ที่ดินที่ถมนี้หายากไหมพี่พอมีครับถ้าเกิดว่าอยากถมเพิ่มนี้ติดต่อพี่ตุ้ยได้เลยครับติดต่อได้เรามีทีมงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไทยรถเบนโครถ10 ล้อมีหมดเลยก็คือไม่ว่าจะล้อมรั้วใช่ครับหรือว่าอยากทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการก่อสร้างได้ทั้งหมดเลยครับได้ทั้งหมดเลยปลูกต้นไม้อะไรก็ติดต่อพี่ตุ้ยได้ครับผมตลาดต้นไม้ก็จะมีอยู่ตรงปากซอยตรงนี้ครับเป็นใกล้ๆเลยใช่ครับเป็นตลาดสีเขียวที่ว่ามีต้นไม้หลากหลายชนิดเป็นตลาดสีเขียวแบบของขายเยอะมากเลยถ้าเกิดว่าขับเข้ามาดูแปลงที่ดินเนี่ยเจอแน่นอนใช่ครับผมแล้วก็ที่แปลงนี้นี่ก็คือล้อมรั้วลวดหนามไว้ให้แบบนี้ทุกแปลงเลยใช่ครับตามระยะของละแปลงนะครับ200 ตารางวา400 ตารางวาคือตรงจุดหมดเลยมีไฟโซลาร์เซลล์ในโครงการให้ด้วยใช่ครับติดยามค่ำคืนจะได้สว่างขึ้นครับติดไว้ให้แล้วด้วยใช่ครับก็คือใช้ได้แล้วใช่ไหมคะพี่ตุ้ยแล้วน้ำล่ะคะน้ำที่นี่น้ำก็จะอยู่ตรงหน้าแปลงครับเป็นน้ำของทางอบต
ค่ะ ก็คือถ้าเราซื้อแล้วปลูกบ้านเราสามารถขอเข้าใช้ได้เลย ขอเข้าใช้ได้เล ใช่ ย ครับ ก็คือไฟฟ้าก็เหมือนกันครับอยู่หน้าแปลงหมดเลย แล้วก็ถ้ายกบ้านก็มีที่ไว้ให้แล้ว ใช่ครับผม ปรับให้ด้วยไหมคะ ปรับให้ด้วยครับ ปรับให้ ใช่ครับผม แล้วก็วิวต้นตาลนี้แถมไหม อ๋อต้นตาลตรงเนี้ยจะแถมให้ของแต่ละแปลงจะได้ไม่เท่ากัน ค่ะ ก็คือบางแปลงก็2 ต้นบางแปล ก็ ง คือถ้าใครชอบแปลงต้นตาลชอบกี่ต้นต้องมาดูเอานะ ใช่ครับผม จะอยู่แนวเขตรั้วครับ แต่ที่นี่วิวเขาชัดมากเลยนะคะ ใช่ครับสวยครับ แล้วเขาด้านหลังนี่คือเขาอะไรคะพี่ตุ้ย เนี่ยด้านหลังตรงนี้ที่เป็นทิวเขาสุพรรณ ก็สุพรรณ แล้วอยู่ใกล้อะไรบ้างคะแถวเนี้ย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบก็จะเป็นเนี่ยแหละเขาดิสลักเขากำแพง แล้วก็เขาทำเทียม ประมาณกี่กิโลคะถ้าไปวัดเขาทำเทียม เขาทำเทียมประมาณ16 กิโล มีสกายวอล์ก ใช่ใช่ ที่เขาเรียกสกายวอล์กอู่ทอง ใช่ครับประมาณ16 กิโล ค่ะ ถ้าเขาดิสลักก็ประมาณ5 กิโลโยม4 กิโล ใกล้ขนาดนั้นเลย ใช่ตรงนี้ ถ้าวัดเขาดีสลักนะคะ ก็ขึ้นชื่อเรื่องรอยพระพุทธบาท ใช่ครับผม ก็สามารถแวะนมัสการกันได้นะคะ ครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่แวะมาดูแปลงที่ดินสำหรับที่นี่นี่อยู่ใกล้เซนทรัลเวสเกตประมาณกี่กิโลคะ จากที่ดินไปเซ็นทรัลเวสเกตก็ประมาณ110 กิโลใช่ครับ ใกล้ๆเลย ใกล้ครับไม่ ขับ ไกล ไปกลับได้ ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นบ้านพักตากอากาศสามารถมาวันศุกร์กับวันอาทิตย์สบาย ใช่ ส ครับ บาย ก็ เล คื ย อลูกค้าผมหลายๆ โครงการก็จะเป็น ค่ะ ลักษณะเนี่ยมาพักผ่อนช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย มาปลูกต้นไม้ไว้ ใช่ครับ มาสร้างบ้านมา ก็ พัก คือ ผ่อน เหมือนเขามาปูทางเอาไว้เพื่ออนาคตเผื่อแบบจะต้องมาอยู่แบบถาวร เดินทางง่าย ใช่ แล้วแถวนี้มีประวัติน้ำท่วมไหมคะ โอ้ตรงนี้ไม่ท่วมแน่นอนครับ เพราะว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะเลยครับ เป็นร้อย เป็นร้อยครับ ที่เราเช็คกัน ใช่ ก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเลเป็น ใช่ครับ ร้อยนะคะสำหรับ ใช่ คนไหนที่เบื่อน้ำท่วม ใช่ครับ ตรง เห นี้ มาะ รับประกัน เลย ว่าไม่ท่วมแน่นอนครับ ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเขตชุมชนที่ว่าจะมีหมู่บ้านแบบ แต่ว่าไม่ใช่หมู่ หมู่ บ้าน บ้าน แบบ ล้อมรอบเลย ใช่ แต่ ครับ ไม่ได้ แต่ หมู่บ้านแบบแออัดเนาะ ใช่ครับ เพราะว่าแบบบ้านนอกก็คือจะ อยู่กันสบาย ใช่จะอยู่แบบที่ดินของใครของมัน ของมัน ใช่ครับผม อบอุ่นนะ แต่ ใช่ ค ใช่ น ใช่ คนต่างจังหวัดถือว่า ใช่ ดูแลกันอบอุ่น ใช่ มาก ครับผม มันจะไม่แออัดเหมือนในกรุงเทพใช่ค ค่ะ รับ ก็จะเป็นอีกฟิลหนึ่ง ใช่ใช่ก็คือคนกรุงเทพจะชอบลักษณะแบบเนี้ยครับ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบวิถีชีวิตแบบนี้ก็เหมาะมากๆ ที่ ครับ จะทำที่ดินเกษตร ใช่ครั โค บ กหนองนาเหมาะ ครับ นะคะ บ้านพักตากอากาศก็เหมาะบ้านพักยามเกษียณ ได้ครับ ก็เหมาะนะ ก็คือตรงเนี้ยตรงหน้าโครงการของเราก็จะมีอีกโครงการหนึ่งก็คือ ค่ะ อันนั้นคือเขาขายไปหมดแล้ว ค่ะ คนกรุงเทพจะมาอยู่กันเยอะมากเลย แต่ว่า ใช่ แถวนี้นี่แบบมีบ้านคนตลอดเล ใช่ ย ครับตลอด แล้วก็รถวิ่งผ่านไปผ่านมา ใช่ครับ ก็คือไม่เปี่ยวนะคะ ไม่เปรี่ยวครับไม่เปรี่ยว เพราะ แล้ว ที่สำคัญคือบ้านผมอยู่แค่ตรงนี้เอง บ้านพี่ตุ้ยอยู่ตรงนี้ ใช่ ถ้าเกิดว่าแวะมาดูที่ ใช่ ไปกินข้าวบ้านพี่ตุ้ยก็ได้ ครับ และที่สำคัญโครงการนี้นะคะ ก็มีไฟโซลาร์เซลล์ให้ด้วย คุยกันตั้งนานแล้วตอนเนี้ยแปลงนี้เหลืออยู่กี่แปลงคะ โครงการนี้ตอนนี้เหลืออยู่6 แปลงครับ เหลือ 6 แปลงสุดท้ายเลย ใช่ครับ ถ้าเกิดใครชอบวิวแบบนี้ต้องรีบมานะคะ เริ่มต้นที่ 200 ตารางวา ใช่ครับ200 ตารางวาก็ ราคาเริ่มต้นที่ 340,000 บาทครับ 340,000 บาทเอง ใช่ครับล้อมรั้วลวดหนามให้พร้อม 4 ด้านเลย ใช่ครับ พร้อมกับ โอน ดินที่ถมอยู่ ใช่ครับแล้วก็พร้อมโอนให้เรียบร้อยเลยลูก ค่า ค้าไม่ต้อง โอน จ่ายเพิ่มเลยครับ ก็คืออยู่ใน ใช่ครับ ราคานี้เลย ใช่ครับ แล้วที่วิวเขาแบบนี้นี่เป็นเอกสารสิทธิ์อะไรคะพี่ตุ้ย อ๋อตรงนี้เป็นโฉนดกุดแดงครับโอนได้แน่นอนครับรับประ น กัน สสีจอเนี่ยนะ ใช่ครับผม แล้วก็ค่าใช้จ่ายพี่ตุ้ยเป็นคนออกให้ทั้งหมด ใช่ครับราคาตามที่เราตกลงกันตอนมาทำสัญญา และถ้าชอบจริงๆลดได้ไหม ลดได้ครับผมก็ดูจากคลิปของพี่ซาร่าเนี่ยก็คือลดได้ให้เดี๋ยวลดให้พิเศษไปเลยครับ ให้เข้ามาคุยนะ ใช่ครั คะ บ ถ้าเกิดว่าสนใจ และแปลง1 ไร่นี่พี่ตุ้ยเปิดราคาเท่าไหร่คะ 1 ไร่ด้านหน้าจะติดถนนลาดยาง ติดลาดยางเลยนะ ใช่ครับก็คือ1 ไร่ด้านหน้ากว้างประมาณ 24-25 เมตรครั คือบ ทุกแปลงเนี่ ใช่ ย ครับ กว้างประมาณ 24-25 เมตร ใช่ครับผม ทุกแปลงเลย ครับเราขายอยู่ที่ 680,000 บาทครับ ค่ะ ติดลาดยางเลยอะนะ ใช่ครับ ติดลาดยางราคาไม่ถึงล้านนะเพื่อนๆ ราคาไม่ถึง 700,000 ด้วย ครับ เพราะว่าราคานี้ซาร่าเชื่อว่าถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆ พี่ตุ้ยน่าจะใจดีลดได้อีก ลดได้แน่นอนครับ หรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติม สามารถมาปรึกษาพี่ตุ้ยได้นะคะ ก็คือเราให้มาดูก่อนแล้วเราก็ค่อยมาคุยรายละเอียดกันครับ ค่ะ มันตรงเนี้ยมันติดลาดยางก็คือสามารถแบบทำกิจการได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ค้าขาย ร้านกาแฟ ได้ ค้าขายใช่ครับผมตอนเนี้ยก็คือหายากมากครับ ใน
ในแต่ละโครงการที่เราทำมา แปลงเล็กด้วยนะ จะ ที่ หา สำคัญ ใช่จะหาแปลงที่ติดลาดยางที่เยอะคือหายากครับ ใช่แล้วก็ราคาไม่ถึงล้านด้วยนะคะ ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานที่ใกล้เคียงแปลงที่ดินแปลงนี้กันนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ้ยช่วยบอกซาร่าด้วยนะคะว่าที่ซาร่าบอกไปถูกหรือผิด เพราะว่าซาร่าเช็คจาก Google ครับผม ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตร ด้านอารักขาพืชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลพับพาชัยอยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ 2.7 กิโลเมตร ใช่ครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้ ใช่ เหร ค อ รับออกไปตรงนี้หน่อยเดียวไม่ไกล แล้วก็ตลาดสีเขียวณสวนสวรรค์สุพรรณบุรีนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแค่ 4 กิโลเมตร ใช่ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นตลาดต้นไม้ที่ว่าชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่และเขตแบบรอบๆอะที่เขามีต้นไม้ที่ ค่ะ สามารถแบบเอามา เอามาขายกันที่นี่ ใช่ค้าขายได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดศูนย์รวมต้นไม้ครับ ก็คือ ค่ะ สร้างอาชีพได้ เพราะฉะนั้นใครซื้อต้นไม้ที่นี่ราคาส่งแน่นอน ใช่ใช่ครับเป็นราคาส่ง ถ้าใครแต่งบ้านแต่งสวน ใช่ จะได้ ครับ ต้นไม้ราคาถูกนะคะ ใช่ครับ หรือว่าใครมีต้นไม้อะไรที่ ก็สามารถ แปลกๆ เอาไปขายได้ สามารถเอามาขายได้ครับตรงนี้ ก็คือเขาสามารถมีที่ให้เราเช่าขายได้ ค่ะ ครับผม แล้วก็ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 9 จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแค่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็จะติดอยู่กับตลาดสีเขียวอยู่ ติดใกล้ๆกันเลย ใช่ครับติดกันเหมือนพื้นที่เดียวกันเพียงแต่ว่าห่างกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ ค่ะ แล้วก็องค์การบริหารตำบลพับพาชัย หรือว่าอบตพับพาชัยนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแค่ 4 กิโลเมตร ใช่ครับ ที่นี่ก็ใกล้อบต ใช่ครับ แถวนั้นก็เป็นบ้านพี่ตุ้ย บ้านผมอยู่ตรงนี้ครับบ้านผมจากที่ดินนี้ประมาณ2 กิโลครับ 2 กิโล ใช่ครับ ก็ถึงแล้วนะคะ อุทยานพระฤาษีนะคะ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ใกล้ๆแค่ 16 กิโลเมตรนะคะ ครับผม วัดเขาทำเทียม สุพรรณบุรี หรือที่มีสกายวอล์กอู่ทอง ใช่ครับ ก็อยู่ใกล้ๆแค่ 7 กิโลเมตร กว่าครับ กว่าเหรอคะ เปล่าครับ10 กว่ากิโลครับ 10 กว่าโลนะคะ ใช่ครับผม แต่ว่าในพิกัด GPS แค่ 7 กิโลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแวะมาดูที่ดินก็สามารถแวะไปเที่ยว ใช่ ได้ ครับตอนนี้กำลังแบบโด่งดังของสุพรรณบุรีครับ ลองไปเดินให้ ใช่ เสียวเล่น ใช่ตอนนี้เขากำลังขยายให้มันเป็นระยะกิโลที่มากขึ้น มากขึ้นใช่ไหม รับ คะ อยู่ช่วงปรับปรุงครับ แปลงแบบนี้ก็ถมไว้ให้แบบนี้เลยเหรอคะพี่ ใช่ ตุ้ย ครับเราถมไว้ให้ทุกแปลงครับ แล้วแต่ขนาดของที่ดินใช่ครับ ประมาณกี่รถคะอันเนี้ย อันนี้ประมาณ13รถ10ล้อครับ 13 รถ 10 ล้อ ใช่ครับ ก็คือทุกกับรถ 10 ล้อมา ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ดินเพิ่มนี่ก็ติดต่อพี่ตุ้ยเพิ่มได้เลย ใช่ครับ แล้วก็สำหรับแปลงท้าย อ๋ออันแปลงนั้นเราจะแถมศาลาไว้ให้ด้วย แถมกระท่อมเล ก ย ระท่อมศาลาไว้ให้นั่งครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีเต็นท์ก็มากางนอนได้เลย ได้ครับ ทำแค่ห้องน้ำนะคะ ใช่ครับ ตอนนี้อากาศกำลังดีเลยครับ ลมหนาวแบบนี้เลย ลมแรง ลม ทั้ง เย็น วั มาก ใช่ครับ แถมลมด้วย ใช่ครับผม ใครจะมาซื้อที่ดินนะคะ เตรียมว่าวมาด้วย สามารถเล่นว่าวได้เลย ขอฝากโครงการ Diamond Land ไว้ด้วยนะครับ ที่ดินของจังหวัดสุพรรณบุรีสวยงามมากนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ดินของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลพระพาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 110 กิโลเมตรตรงนี้รับประกันว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับผมโฉนดคุดแดงเราพร้อมโอนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ดินของเราก็คือล้อมรั้วลวดหนามให้ทุกแปลง ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 062-518-6783 นะครับตุ้ยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆ พาดูที่นะคะ ช่วงนี้ก็มิจฉาชีพเยอะนะคะ ระวังเตือนภัยไว้นะคะ มิจฉาชีพที่มาในรูปของ call center นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโทรหาพี่ตุ้ยวันนี้ ถึงเราจะเสียเงิน แต่เราก็ได้ที่ดิน พี่ตุ้ยหนูเครียดมากเลยอะ อ๋อเครียดเรื่องอะไรล่ะครับ หนูไปดูดวงมา หมอดูบอกว่าหนูอะจะโดนผู้ชายหลอก อ๋อไม่ต้องเครียดหรอกครับ เขาบอกว่าหนูจะโดนผู้ชายหลอกเอาเงิน เนี่ยแล้วก็จะเสียเยอะด้วย หนูน่ะเครียดมากเลย ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปให้เขาเนี่ย นึกว่าจะเครียดเรื่องโดนหลอก ไม่หนูไม่มี